สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ Jesse and James นะครับกลับมาช่องนี้อีกแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาหรือเข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ข้างล่างด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะได้ทำต่อเอาครับมาเข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้ก็ข่าวอาจจะเห็นแล้วครับพายุเข้าอังกฤษนะฮะลมแรงมากถึง80 miles per hour นะฮะ80 miles per hour นี่คือแรงนะเมื่อกี้ผมเดินจากในบ้านมาที่รถนี่ก็ลมนี่ดันแบบปิวนิดหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้ก็เลยจะพาไปดูรอบๆแถวๆผมเนี่ยว่าอากาศเป็นยังไงฮะแล้วก็มีได้ยินข่าวว่ามีต้นไม้ตกมั่งต้นไม้ล้มมั่งอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ลมแรงเดี๋ยวไปดูกันฮะครับทุกคนเมื่อกี้ก็แวะลงไปเติมน้ำมันนะฮะเปิดประตูออกไปเนี่ยโอ้โหลมนี่แบบสุดๆเลยฮะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าลมเปิดกระจกนี่เปียกอย่างเดียวเลยแล้วตอนนี้ผมจะให้ดูเสียงลมนะนี่เป็นเสียงว่าขับรถเลยแบบนี้ต้นไม้ดูโยกเลยตรงนี้นะครับต้องระวังหน่อยครับแถวนี้เพราะว่าต้นไม้เยอะมากแล้วก็เศษไม้เศษอะไรจะหล่นแถวนี้แล้วก็หลุมเยอะสังเกตกับพื้นนะไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่าแต่กับพื้นนี่แบบเป็นเศษไม้เล็กน้อยอะไรเงี้ยอาจจะดูไม่อันตรายฮะแต่ถ้าหล่นลงมาโดนกระจกโดนอะไรเนี่ยฮะก็เจ็บได้รถพังได้ฮะนี่ก่อนให้ดูรอบนี่ฮะต้นไม้ครับใส่ต้นไม้หล่นมาหนึ่งนี่นะครับเห็นไหมครับต้นไม้ล้มแล้วครับต้นเกศบ้านครับรถจะจอดตรงนี้ก็โดนเลยเนี่ยดูเผื่อข้างหน้ามีอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องลองดูให้ฟังเสียงลมเสียงแรงแล้วต่างนะแล้วก็หน้านี่เลยครับโอ้ต้นไม้ต้นนี้เสียวมากนะข้างบนนะครับมือผมสั่นหน่อยนะฮะเพราะว่าถนนมันตอนนี้ผมเปิดหน้าต่างรถอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าข้างในนี้แต่ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะอะไรที่ยิ่งอยู่ใกล้ต้นไม้อะไรเยอะพุ่มไม้พุ่มหญ้าลมคืนนี้ต้องหนักแน่เลยครับตอนนี้ผมก็จอดรถแล้วฮะเดี๋ยวเราออกไปฟังข้างนอกดูว่าลมเป็นยังไงนะฮะดับเครื่องก่อนแถวนี้ก็ออกมาลมไม่ค่อยมีเลยฮะอาจจะดูตรงต้นไม้เห็นหรือเปล่าว่ามันขยับขนาดที่เพิ่งขับออกมาจากสนามบินสแตนสเตอร์นะฮะฝนตกหนักมากก็เมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ทันนะเนี่ยต้นไม้บางต้นก็หล่นข้างๆเลยไม่รู้กล้องจับไปทันหรือเปล่านะตอนนี้ก็ไม่สามารถวิ่งเร็วได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถนนลื่นมากแล้วก็อันตรายครับฝั่งขวานี่ก็วิ่งกันเร็วมากครับฝนตกถนนแฉะนี้อันตรายมากครับผมขอมาวิ่งฝั่งซ้ายดีกว่าครับเพื่อเซฟตี้ของตัวเองด้วยครับ
เข้ามาในเมืองแล้วนะครับฝนก็ยังตกหนักอยู่เหมือนเดิมนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะตกถึงไหนก็อาจจะตกถึงพรุ่งนี้เลยนะฮะเห็นเขาโฟกัสไว้อยู่ว่าฝนจะตกแต่อย่างน้อยลมก็เบาลงนะฮะไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่แล้วก็ยังชั่วหน่อยแต่ก็ผมว่าก็ยังอันตรายอยู่นะฮะถ้าเราไปขับรถใกล้ต้นไม้หรือว่าจอดรถใกล้ๆต้นไม้อะไรเงี้ยที่ผมอยู่เนี่ยต้นไม้เยอะมากเลยต้องระวังนะมันหล่นมาตอนไหนก็ได้ครับนะครับก่อนจะกลับถึงบ้านนะก็ต้องแวะตรง Tesco Express ก่อนนะฮะเพื่อเข้าไปซื้อขนมปังซื้อแฮมอะไรเงี้ยแซนด์วิชทำให้ลูกฮะเพราะวันนี้วันอาทิตย์ Tesco ใหญ่พวกห้างใหญ่ก็ปิดแล้วตั้งแต่5 โมงฮะอันนี้ประมาณ5:20แล้วก็เลยต้องเข้านี่นะฮะเดี๋ยวต้องอ้อมรถขี่รถกลับไปครับเพื่อไปซื้อแฮมแต่ฝนอย่างที่บอกฝนก็ยังตกไม่หยุดนะฮะรถอะลามจะดังหน่อยฮะเซ็นเซอร์จะดังหน่อยทำงานดีมากเลยวันนี้ที่เราต้องการให้มันทำงานนะมันไม่ทำเลยครับนี่เราต้องตีโค้งออกมาอย่างนี้นะเราก็ต้องกลับเข้ามาใหม่เอ้ามันปิดแล้วเหรอเนี่ยเอ้าทำไมวันนี้ปิดเร็วอ่ะมันปิดแล้วเหรอSunday 10 p.m. เนี่ยทำไมมันปิดแล้วเนี่ยงงอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมลองไปจอดข้างหลังดูก่อนแล้วกันลงมันปิดหรือมันอะไรไม่เห็นรถจอดข้างหลังอยู่เลยเนี่ยอาจจะปั๊มน้ำมันปิดแต่ตัวเทสโก้ไม่ปิดหรือเปล่าเดี๋ยวจอดรถแล้วก็เข้าไปดูเพราะรถยังจอดอยู่เต็มอยู่เลยนะโอเคมาลุ้นกันนะครับว่าเข้าได้หรือเปล่าครับรถยังเข้าได้นะครับแต่เปียกหน่อยนะฮะเปิดอยู่แต่ปั๊มไม่เปิดเฉยๆครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับฝนก็ยังตกไม่หยุดเลยนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่กล้าออกไปจากรถนะครับเพราะว่ากลัวเปียกนะก็นั่งรอให้รถแป๊บหนึ่งฮะลูกสาวโทรมาบอกว่าดัดดี้น้ำท่วมแล้วระวังนะอะไรโอเคครับอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับฟัมอัพนะฮะแล้วก็ที่สำคัญสุดอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับข้างล่างนะฮะเพื่อผมจะทำคลิปต่อไปให้สนุกหน่อยนะฮะหรือมีอะไรอยากคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับผมจะได้ปรับปรุงตัวเองนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ